สวัสดีครับทุกคนพบกันกับเกม Crystal of Atlant ในอาชีพ Karma Slayer อีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะพามาเทสอุปกรณ์สวมใส่นะครับว่าอาชีพ Karma Slayer เนี่ยนะครับใช้อุปกรณ์สวมใส่อะไรดีเนาะนะครับเดี๋ยวจะมาเทสดาเมจให้ทั้งหมด3เซตเลยนะครับก็คือตั้งแต่หัวถึงรองเท้านะครับในส่วนของตัวประดับเนี่ยเดี๋ยวจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นการเทสดาเมจให้นะครับเดี๋ยวเรามาหาชุดที่ดีที่สุดก่อนแล้วเราก็ค่อยมาหาประดับที่ดีที่สุดนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวมาเทสกันเลยเนาะแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายการเรียงสกิลอาชีพนี้ให้แบบเข้าใจง่ายๆทันทีเลยเนาะนะครับก็คือการเซตสกิลเนี่ยคือเซตตามนี้เลยนะครับคือลำดับนะครับลำดับเดี๋ยวไปดูตอนโรเทตจริงจะเข้าใจทันทีครับคือหลักๆเลยก็คือผมจะเปิดด้วยสกิลนี้ก่อนนะครับเพราะว่ายังไงสกิลนี้เนี่ยมันรีอยู่แล้วครับเมื่อเราเก็บเดมอนโอดได้3สแต็กนะครับเพราะงั้นอันนี้ผมเปิดทิ้งไปก่อนนะครับแล้วต่อด้วยอันติ45ครับอันนี้การกดอันติ45อันนี้นะครับจะช่วยให้เก็บเกรดเดมอนที่เป็นเกรดหลอดดาบเดมอนเนาะเพื่อเรียกผู้ช่วยตัวเดมอนออกมาเนี่ยเต็ม 100% ได้ทันทีครับนะครับเมื่อเกรดมันเต็ม 100%เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับผมช่วงสกิลในช่วงตอนที่เป็นเดมอนนะครับจะมีตัวเดมอนมาช่วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นไอ้สกิล3สกิลถัดไปอันนี้จะเป็นสกิลแรงที่สุดนะครับก็คือสกิลนี้แล้วก็สกิลนี้นั่นเองนะครับก็คือจะมีเดมอนออกมาช่วยตีก็จะมี additional damage ตรงนี้นะครับก็จะทำให้แรงที่สุดในช่วง 100% นั่นเองนะครับซึ่งการปล่อย3สกิลตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยต่อ1สกิลเราจะได้เดมอนโอด1อันพอผมกดครบ3ปุ๊บนะครับไอ้สกิลนี้จะรีครับเพราะว่าเรามีเดมอนโอดครบ3แล้วสกิลShadow Blade จะรีครับผมทำให้เรากดได้ทันทีครับและแรงขึ้น 100% นะครับเพราะงั้นอันเนี้ยปั๊บเสร็จปุ๊บใช่ปะผมก็ค่อยไปเรียงสกิลบนตรงนี้ต่อนะครับเป็นการเก็บสแต็กอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้อันนี้จะไม่มีอันติช่วยแล้วนะครับไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันก็คือเป็นจ่ายนี่คือถือว่าเป็นสกิลแรงเหมือนกันนะครับแล้วก็ไอ้2สกิลเนี้ยจะเป็นการเก็บจาก 0% เป็น100นะครับแล้วก็อันนี้ไปจบนะครับอันนี้คือตอนสกิลตอนเปิดนะครับแล้วก็สกิลอีกสกิลนี้จะเป็นสกิลจบแล้วค่อยแปลงร่างนะครับคอนเซปต์ประมาณนี้เพราะงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะทำดาเมจได้สูงที่สุดในช่วง 100% ตรงนี้ครับแล้วก็ตอนกดฟินิชเชอร์ตรงเนี้ยนะครับผมจะมีกดเรโซแนนซ์ก่อนกดฟินิชเชอร์อยู่แล้วนะครับอันนี้ต้องจะดีมากครับว่าสกิลฟินิชเชอร์ตรงเนี้ยเนี่ยแรงมาก 17,000% เลยนะครับแรงนะครับผมเพราะงั้นก็พยายามกดเรโซแนนซ์นะครับก่อนนะครับแล้วค่อยกดตรงนี้เนาะโอเคไหมเพราะงั้นสรุปอีกทีนึงก็คือผมจะเปิดด้วยสกิลนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเทสเนี่ยผมจะเปิดด้วยสกิลนี้ก่อนเพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันรีอยู่ดีนะครับถ้าเกิดเราไม่เปิดด้วยสกิลนี้หรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับเราไปเก็บเต็ม100สแต็กแล้วเรากดสกิลนี้ไอ้ตรงนี้มันรีอยู่ดีครับเพราะงั้นอันนี้จ่ายฟรีไปเลยแล้วก็กดเรียงอย่างนี้ครับ1 2 3 4นะครับแล้วอันนี้รีเนี่ยถ้าไม่นับอันตินะเนี่ย1 2 3 4รีแล้วก็มาอันนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็1 2 3 4แบบนี้แค่นั้นเองนะครับจะทำดาเมจได้แรงที่สุดนะครับโอเคนะครับแล้วก็ในช่วงโรเตทเนี่ยนะครับผมจะพยายามเก็บเรโซแนนซ์ให้เต็มก่อนที่ผมจะยัดอันติเนาะเพราะว่าอันนี้ผมจะใช้คู่กับตัวประดับแดงนะครับเป็นประดับยอดฮิตเพราะงั้นก็จะเทสแบบนี้เลยนั่นเองนะครับส่วนสแตทตอนนี้นะครับกดปั๊บให้ดูนะครับก็คืออันนี้ผมกินอาหารคีเนาะเพราะว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยผมทำมาให้เข้ากับเหมือนเซิร์ฟจริงประมาณนึงเลยนะครับเดี๋ยวพามาดูเลยก่อนดีกว่านะครับตรานะครับใส่ครบหมดแล้วนะครับตาใส่ครบหมดแล้วที่เป็นตาที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับยกเว้นอาวุธนะอาวุธยังไม่มีตาหัวใจนะครับแต่เบื้องต้นคือใส่ตาหมดแล้วนะครับแล้วก็ตัวของจารึกนะครับก็จะเน้นจารึกที่โอเคอยู่แล้วแหละนะครับก็คือ Superior Unbreakable นะครับแล้วก็อันนี้ Level 1ช่อง1ก็ใส่ไปตามที่มีนะครับตอนนี้คีย์มันเกิน100แล้วผมก็เลยใส่ Air Supremacy ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นจารึกที่จำเป็นต้องมีของโค้ดเบสนะครับถ้ามีจะช่วยให้การเล่นคือคนมีกับไม่มีเนี่ยวิธีเล่นมันจะต่างกันครับนะครับแต่ก็เรียกว่าไม่ได้ถามว่าต่างอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่ามันรีสกิล Shadow Blade ไงนะครับถ้าไม่มีก็คงจะเป็นสแปมสกิล
เน้นสกิลดาเมจไปเรื่อยๆก่อนนะครับแต่แนะนำว่าอาชีพนี้มีจะเล่นสนุกขึ้นเยอะนะครับทาเซเนนี่ต้องมีเลยเพราะงั้นแนะนำว่าตอนเลือกจารึกนะครับเลือก3อันนี้เลือกไอ้ทาเซนเดนเนี่ยมาก่อนเลย3อันนะครับผมต้องมีจริงๆนะครับส่วน Adaptive Technique นี่อันนี้แนะนำให้มีอยู่แล้วในการลดคูลดาวน์นะครับเหมาะมากแล้วก็อันนี้เป็น Destruction นะครับอันนี้ผมเคยมีเทสก่อนขึ้นเยอะมากนะครับก็คือจริงๆเปลี่ยนเป็น Swiftness ก็ได้นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ Destruction จะค่อนข้างโอเคแหละนะครับถ้าเกิดเรามี Wood Speed นะครับมันก็จะยิ่งดีนะครับส่วนของตัวเสื้อกางเกงจะเป็น Extraordinary อยู่แล้วแล้วก็ Advanced Technique นะครับอันนี้คือถ้าเป็นผมเปิดเติมจริงผมก็ยังไม่มีหรอกนะครับผมก็ต้องไปลงทางเซนเดนก่อนเนาะนะครับอันนี้อาจจะเปลี่ยน Advanced Technique เป็นตัวเป็นดาเมจอื่นๆก็ได้นะครับที่มีนะครับอาจจะเป็นไรดีนะครับ Anomaly Break ไหมนะครับหรือ Fundamental นะครับอันนี้ต้องไปเทสอีกทีหนึ่งเนาะนะครับก็ตอนนี้สำหรับเซตมาลิกมันจะใส่ประมาณนี้แหละนะครับถ้าเซตอื่นมันคิดง่ายไงเราก็ Extraordinary กับ Printing ไปก่อนจริงไหมครับนะครับประมาณนี้เนาะเขา Advanced Technique ดีครับก็เพิ่มดาเมจได้ 20% แต่ไม่รวมมันตินะแต่เพิ่ม 20% นะครับผมมันเพิ่มเยอะกว่า Printing อยู่แล้วนะครับก็คืออันนี้ดีแต่ว่าลำดับความสำคัญเป็นหลังๆแล้วก็ Level Skill อันนี้บวก2ก็บวกประมาณเกือบ 10% ได้ครับประมาณนี้นะครับส่วนของตัวประดับนะครับก็ตามพื้นฐานครับอันนี้ผมใช้ Attribute Master กับ Elemental Endurance นะครับแล้วก็อันนี้บอกไปแล้วเพราะงั้นก็คือประดับทุกอันผมเปลี่ยนไว้หมดรออุปกรณ์เนี่ยผมเปลี่ยนไว้หมดรอไว้หมดแล้วนะครับที่พร้อมสำหรับการเทสวันนี้นะให้เห็นให้เรียกว่ากติกาเดียวกันนะครับตรงกันเหมือนกันหมดยกเว้นคือไอ้พวกเนี้ยมันจะไม่เหมือนมาลิกเพราะว่ามันใส่จารึกได้เลเวล 7เนี่ยเพราะงั้นก็จะแตกต่างกันเล็กนึงที่เลเวลตรงนี้นะครับเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับวันนี้เราจะเทสตัวของหัวถึงรองเท้านะครับตัดเลยแล้วกันนะครับให้ดูสแตทด้วยนะครับลืมไปดูแต่ประมาณนี้นะครับตัวเอาฟิตที่เป็นตัวแฟชั่นเนี่ยตาจะยังไม่ครบนะครับจะขาดตาที่ในส่วนของตัวเสื้อนี้ดีกว่าไปให้ดูนี้นะครับจะขาดตาเสื้อแล้วก็ตาตรงในส่วนของอ c เซสซอรี่นะครับแล้วก็อาวุธนะครับจะไม่มีตาให้ในเซิร์ฟเพจนี้นะครับตรงนั้นก็คือใส่ไปครบแล้วคือขาด3ตานะครับมันก็จะอาจจะเวลาเซิร์ฟจริงเราจะแรงกว่าอยู่แล้วแหละเพราะว่าเรามีตาพวกนี้นะใกล้ละส่วนเด็กก็เป็นเด็กที่ดีที่สุดนะครับที่จะหาได้แล้วของปัจจุบันจะวงจรเลยก็อันนี้วงจรเป็นคีย์ดาเมจเป็นคีย์เลทด้วยนะเนี่ยถูกปะนะครับเพราะว่าทำคีย์เลทคีย์ดาเมจไม่ถูกคือแล้วมันทำคีย์เลทยากไม่รู้ว่าทำไมคีย์เลทหายไปไหนนะครับผมอาจจะเพราะว่าตัวตรามีนั่นแหละนะครับ MK 100%นะครับแล้วก็ที่ผมเซตติ้งก็ปกติไม่ได้ไปทำอะไรเป็นพิสดารนะครับเหมือนเดิมนะครับแต่ตามนี้เลยครับ MK คีย์ดาเมจคีย์ตันเพราะงั้นไม่แกว่งแน่นอนนะครับแล้วก็ธาตุก็เป็นอิเล็กโทรนะครับประมาณนี้สแตทยามังกรกดแล้วด้วยนะครับอันนี้แล้วก็อาหารก็คือกดแล้วนะครับต้องกดอาหารคีย์ไม่งั้นคีย์ไม่100%กลัวแกว่งนะครับก็ทุกอย่างพร้อมแล้วผมจะเทสเลยที่ตัวเซตมาลิกสีเขียวนี้นะครับตัวทีที่เกิดนานหน่อยเพื่อความละเอียดนะครับผมเพราะว่าข้อมูลก็ต้องเป๊ะนิดนึงเนาะตรงนี้เพราะว่ามันจะได้ไปตัดสินใจทำของกันเนาะว่าทำเซตไหนดีนะครับมานะครับเปิดด้วยเพจ2ตัวตรงนี้ก่อนนะครับอย่างนี้นะครับลืมบอกแกมังกรกับตัวของพอร์ตนะครับเปิดด้วยตีนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมนิดนึงได้ไหมนิดนึงนะครับโทษทีพอดีลืมสลับตรงนี้นะครับโอเคมาวิก็ทำดีมา
อ่ะนี่ประมาณ 205B นะครับสำหรับเซตนี้นะครับผมอันนี้อาจจะเทสที่หนึ่งก่อนนะเทสที่หนึ่งก่อนครับเพื่อความรวดเร็วเนาะครับ 205B นะครับต่อไปจะเป็นเซตผีเสื้อนะครับในผีเสื้อเนี่ยมันจะต้องเก็บเรโซแนนซ์แบบนี้นะครับอันนี้คือสลับตำแหน่งกันได้นิดนึงนะครับนี่ผมเปิดกดเรโซแนนซ์เร็วเดี๋ยวขอรีจะได้ตรงกันไงจะได้ตรงกันอันนี้ได้ประมาณ210 ปีนะครับก็ต้องพูดว่าแรงกว่าของมาลิกนะครับแรงกว่าของมาลิกเนาะแต่ว่าจริงๆผมมีก่อนอันนี้เมื่อวานช่างเทสมาจริงๆมันแรงกว่านี้อีกประมาณ5 ปีประมาณ215ครับแล้วก็มาลิกเมื่อกี้เนี่ย205 ปีนั่นคือแรงสุดเท่าที่ผมเคยทำได้เหมือนกันก็เรียกว่าต่างกันไม่ได้เยอะแต่ก็โดยส่วนใหญ่ที่ผมเทสผีเสื้อจะแรงกว่านะครับแน่นอนว่าของทำง่ายกว่าด้วยนะครับประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็นส่วนของตัวเซตของตัวคำตาครับเหมือนกันครับเหมือนกันใส่เหมือนกันเลยครับเดี๋ยวขอดูสแตทตรงนี้นิดนึงนะครับก็จริงๆก็คือกินยาเหมือนกันนะครับเชียร์จะลดลงอะไรไปนิดนึงเพราะว่าอุปกรณ์ตรงนี้มันเปลี่ยนเนาะนะครับแต่ก็ถือว่าก็กินยาอาหารเหมือนกันเนาะจะได้ไม่ได้แปรไม่ได้เปลี่ยนมากตอนเปิดใช้เสร็จคือครับกดเลยตอนนั้นตรงนี้เพื่อที่ตอนที่กดอันตีทีหนึ่งครับจะได้ทัน
อันนี้เบาไปเลยนะครับกดอันติไม่ทันด้วยมั้งอีกทีนึงเนี่ยนะครับผมก็ไม่แปลกครับมันเป็นเซตซับครับผมเซตซับมันไม่แรงอยู่แล้วนะครับมันก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับเป็นเซตคับ3นะครับเนี่ยเป็นมินาเมตนะครับ3ประมาณนี้เนาะนะครับผมไม่ได้ใส่อะไรผิดเนาะถูกต้องนะครับเซตครบแล้วนะครับจารึกอันนี้เป๊ะอีกแล้วถูกต้องแน่นอน100%ไม่มีพลาดนะครับก็140 B อะครับถ้าพูดตรงก็เวลาเราเล่น DPS เนี่ยนะครับอาจจะต้องเทียบทั้งหมด2เซตนี้แล้วกันอันนี้เป็นซับไปเลยนะครับให้ดีง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องเทสเพิ่มเลยอันนี้ชัดเจนมากนะครับเป็นเซตซับนะครับตอนนี้นะครับเราต้องเทียบระหว่างเซตของผีเสื้อกับเซตของมาลิกนะครับซึ่งโอเคในคลิปนี้ผมจะเทสครั้งเดียวเนาะนะครับแต่ก็เป็นข้อมูลแบบนี้ละกันครับเพราะว่าก่อนที่ขึ้นคลิปเนี่ยผมเทสหลายรอบแล้วนะครับเซตผีเสื้อเนี่ยนะครับจะแรงกว่าของมาลิกเนี่ยเท่าที่ผมเทสเนี่ยจะแรงกว่าประมาณ 5% ครับผมนะครับหลายครั้งเนี่ยเป็นตัวเลขประมาณนี้ตลอดเลยครับไม่เคยเกินกว่านี้นะครับระยะห่างไม่เกินนี้เลยคือ 5% แต่ว่าทีนี้เราคำถามคือเราจะใช้เซตมาลิกหรือเซตผีเสื้อดีนะครับผมให้ข้อมูลแบบนี้ละกันเซตผีเสื้อเนี่ยคือเซตผีเสื้อเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่านอกเหนือจากดาเมจแล้วเนี่ยนะครับจะยังได้ในส่วนของตัวไอ้นี่ด้วยนะครับเกราะด้วยนะครับมีฮิลด้วยนะครับมีเกราะมีฮิลด้วยนะครับมีเกราะมีฮิลนะครับมีโล่นะครับแถมเซตได้ไอ้นี่อีกนะถ้าเพื่อนอยู่ในระยะ50 เมตรเนี่ยได้ต้านดาเมจ 5% ถ้า30 เมตรได้แท็กสเปียร์คูลดาวน์เรทอีก 30% แล้ววิ่งเร็วด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ยังบอกเลยว่ามันยังโหดกว่านี้ได้อีกจากตรงสแตทตรงนี้ด้วยต้องมีเพื่อนด้วยนะครับแบบตรงนี้ก็เห็นชัดแล้วก็อันเดอร์ฟินิเชอร์ดาเมจเนี่ยในบวก 3% นะครับซึ่งมาลิกตรงนี้มันเท่าที่ผมอ่านมาลิกนะครับมาลิกยังไม่มีผลเป็นคือเรียกว่าดาเมจล้วนเลยนะครับเป็นดาเมจล้วนเลยดีกว่านะครับเป็นดาเมจล้วนเลยดีกว่าเนาะดาเมจล้วนเลยแทบไม่มีป้องกันเลยนะครับถ้าพูดตามตรงเลยนะครับผมก็ถ้าในเรื่องของการป้องกันและพลังโจมตีเนี่ยผีเสื้อดีกว่าในแมตช์นี้นะครับแต่ว่าคือถ้าเกิดแค่นี้ผมเชียร์ผีเสื้อเลยนะครับใครยังไม่ได้เริ่มทำอะไรยังไงเนี่ยตัดสินใจเป็นผีเสื้อได้เลยนะครับว่าแรงกว่านะครับแต่ว่าต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นอาวุธคลีนะครับถ้าเกิดเป็นอาวุธควีนเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูที่อาวุธควีนนะครับมันไม่ได้เพิ่มดาเมจอันติ45นะครับผมมันเพิ่มอันติในส่วนของตัวอันติ60แต่ว่าในสัดส่วนดาเมจที่ออกไปเนี่ยนะครับเวลาเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่าไออันติอัมเบิลเบสตอมเนี่ยมันจะแรงกว่าแต่จริงๆแล้วอิลิเฟกเดมอนเนี่ยนะครับมันแรงกว่านะครับผมจริงเขาว่ามันต้องมีในส่วนของตัวสกิลดาเมจมันมีสกิลดาเมจไอสกิลที่เราได้มาตอนแปลงร่างด้วยอีกนะครับผมมีนะครับคือผมคิดว่ามันต้องไปรอดูอีกทีนึงว่าอาวุธควีนเนี่ยมันจะแรงกว่าไหมนะครับสำหรับเซตตัวของมาลิกตรงนี้นะครับวันนี้เลยไม่ชัวร์แต่ถ้าเกิดเบื้องต้นตรงนี้ผีเสื้อแรงกว่าแต่เดี๋ยวผมอยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องคิดเหมือนกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือดาเมจนะครับอาวุธอันนี้คีก็ดาเมจอาวุธควีนก็ดาเมจนะครับแต่ตัวแปรอะไรที่ทำให้มาลิกมันจะดีกว่าผีเสื้อได้ว่ามันก็เป็นการบวกสแตทเหมือนกันถูกไหมฮะมาลิกมีอะไรที่มันทำให้เซตผีเสื้อมันดูดีที่มันดูดีกว่าเซตผีเสื้อไหมถ้าเราใส่อาวุธควีนเราก็ต้องมาดูตรงนั้นซึ่งตรงนี้อาจจะยังเทสไม่ได้นะครับผมแต่เบื้องต้นค่อนข้างเชียร์ไปทางผีเสื้อนะก็ได้ถึกด้วยนะครับผมได้ถึกด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมขอดูจารึกนิดนึงนะครับจารึกเนี่ยนะครับตัวรายละเอียดของตัวจารึกเนี่ย extraordinary เนี่ยนะครับมันส่งเสริมไปที่ตัวUmber Base Storm นะครับที่เป็นการลดคูลดาวน์ด้วยเหมือนกันนะครับนะครับคือมันเชียร์ไปทางอันติ45นะอันนี้คืออวยอันติ45แล้วสำหรับอาชีพนี้ซึ่งอาชีพอื่นไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ
เนี่ยไม่ได้มาอวยอันนี้นะครับไปอวย45ด้วยนะครับจารึกมันไปส่งเสริมกับไอ้ตรงนั้นกลายเป็นว่าผมเลยกำลังคิดอยู่ว่าอาวุธควีนหรืออาวุธอันเนี้ยแต่อาวุธควีนแรงกว่าอยู่แล้วมันมีช่องอื่นเขาทำแล้วนะครับอาวุธควีนจะดีกว่านะนะครับนี้ไม่ได้มีอะไรดูที่ทางเซนเดนแป๊บนึงครับนี่ก็อวยสกิลชาโดว์เบส8นะครับก็เอางี้ไหมความเห็นส่วนตัวผมนะผมว่าผีเสื้อแรงกว่านะครับผีเสื้อแรงกว่าแหละถึงเป็นอาวุธควีนก็ตามนะครับเพราะว่าผมไม่เห็นอะไรที่อาวุธควีนมันจะสนับสนุนให้มาลิกมันแรงกว่าผีเสื้อแต่ถ้าเกิดว่ามีมุมไหนยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือในส่วนของตัวจารึกนะครับผมให้ดูจารึกคือพออย่างเงี้ยปุ๊บภาระเรื่องการทำจารึกมันลดลงครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยเราข้ามไปทำจารึกขั้นสูงเลยอันนี้จะประหยัดไปได้เยอะมากเพราะว่าเราจะข้ามจารึกพวกเก่าๆได้เลยนะครับพวก Printing Level 3อย่างเงี้ยนะครับเราไม่ต้องทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะประหยัดกว่าเยอะนะครับเต้ปีเตอร์พุ่งตรงประหยัดกว่าเยอะแน่นอนนะครับแต่สำหรับคนที่จารึกครบแล้วมันเล่นอะไรก็ได้นะครับมาลิกหรือผีเสื้อเนี่ยผมว่าไม่ค่อยต่างกันน้อยมากๆนะครับแต่ว่าผีเสื้อก็จะได้เรื่องถึกนะครับเวลาลงดันยากๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสบายกว่าเยอะนะครับแต่เวลาเล่นจริงเนี่ยนะครับจะบอกว่ามาลิกมันดีกว่าผีเสื้อตรงที่ว่าเวลากดสกิลสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันได้เกรดเรโซแนนซ์นะครับซึ่งมันให้ตอนเปิดเนี่ยมันเปิดได้เร็วกว่าแบบเรโซแนนซ์นะครับแต่มาลิกก็ต้องมีการลำนิดนึงเพื่อให้กดเรโซแนนซ์แล้วกดอันติได้ไอตัวผีเสื้อนะครับคือเนี่ยมันเล่นเลเวล7เองเนี่ยนะครับมันไม่ต้องเล่นเลเวล9นะครับแต่ว่ามันต้องมีไอ้นี่นะมันต้องมีไอ้ส่วนของตัวอันนี้นะครับไอ้ทรานเซนเดนต์ตรงนี้นะอันนี้ต้องมีนะครับผมถ้าเกิดว่ายังไม่มีเนี่ยนะครับแล้วมาเล่นเลยก็มันก็ผมว่ามันก็พอไปได้สำหรับเลเวล7นะครับมันเล่นได้นะสำหรับผีเสื้อนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาลิกแล้วจารึกไม่ครบนี่เล่นยากอยู่แล้วแหละนะครับแต่สำหรับคนจารึกครบแล้วมาเล่นอย่างนี้ก็เล่นได้เหมือนกันอันนี้คนเล่นจารึกไม่ครบยังไงมันต้องเล่นผีเสื้อแหละเล่นง่ายแน่นอนนะครับกว่าจะจารึกครบนะครับแต่เลเวล7เนี่ยเล่นได้เลยก็สรุปเลยผมเชียร์ผีเสื้อละกันผมเชียร์ผีเสื้อละกันเนาะสำหรับการเทียบดาเมจนี้นะครับแล้วก็ส่วนของตัวประดับเดี๋ยวมาเทสให้อีกคลิปหนึ่งนะครับทุกคนก็บอกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับทุกคนเล่นเกมกันให้สนุกนะครับ